หนี้เสียเนี่ยหลายๆคนรู้อยู่แล้วว่าคำว่า NPL ผมใช้คำนี้ก่อนนะ NPL เนี่ยคือหนี้เสียเขาเรียกว่าไงนิยามของมันเนี่ยก็คือคุณต้องเป็นหนี้เสียคือไม่จ่ายอะนะครับประมาณ91วันขึ้นไปจะเป็น NPL ซึ่งตรงนี้หลายๆคนรู้จักกันดีอยู่แล้วว่ามันคืออะไรแต่ผมก็เลยบอกว่าไอ้หนี้ที่มันยังไม่เป็น NPL เนี่ยนะครับมันก็เป็นหนี้ที่น่ากลัวพอๆกันเผลอๆจะมากกว่าด้วยซ้ำตอนเนี้ยไอ้หนี้ที่มันจ่ายไม่ตรงแต่ยังไม่เป็น NPL เนี่ยนะครับมากกว่า NPL น่าจะประมาณ2เท่ากว่าๆแปลว่าอะไร แปลว่าหนี้เหล่าเนี้ยที่มันเกือบเสียเนี่ยมันพร้อมที่จะเป็นหนี้เสียได้ทุกเมื่อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้แปลว่า NPL มันน่ากลัวแต่ไอ้น่ากลัวที่สุดคือไอ้หนี้ที่มันยังไม่เสียที่เรียกว่าหนี้ SM นะครับซึ่งผมน่าจะเคยทำคลิปไปแล้วเดี๋ยวไปลองย้อนฟังดูแล้วกัน